สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางช่องรายการ Air Channel ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะฮะทางช่องรายการ Air Channel จะขอมานำเสนออะไหล่เครื่องบินนะฮะหรือว่าชิ้นส่วนเครื่องบินที่สำคัญอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะฮะอุปกรณ์ตัวนี้มีชื่อว่า ATSI VHF Navigator Receiver Unit นะฮะถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะฮะก็คร่าวๆนะก็คือเป็นตัวรับสัญญาณระบบ VHF เพื่อที่จะเป็นตัวนำร่องหรือว่านำเส้นทางของเครื่องบินให้บินไปสู่จุดหมายอย่างถูกต้องนะฮะเรามาดูหน้าตาเจ้า VHF Navigator กันนะฮะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะดูคร่าวๆรอบๆนะครับก็คือเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะฮะของเครื่องบินเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นตัวที่ขาดไม่ได้ฮะนี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นแจ็คไว้สำหรับเสียบนะครับเสียบเข้ากับสายที่อยู่ภายในเครื่องบินนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ประกอบอยู่ตรงไหนของเครื่องบินนั้นนะฮะท่านผู้ชมคงอยากรู้อุปกรณ์ตัวนี้ประกอบอยู่ตรงส่วนหัวของเครื่องบินฮะตรงบริเวณห้องนักบินนะครับเดี๋ยวเราจะมีภาพประกอบเพื่อให้ท่านผู้ชมคิดตามนะฮะแล้วก็จินตนาการว่าเจ้าอะไหล่ตัวนี้อยู่ตรงไหนนะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องราคาเจ้าอะไหล่ตัวนี้นะฮะก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับสำหรับอะไหล่เครื่องบินชิ้นนี้ถ้าเกิดว่าเหมาะสมกับการใช้งานมีประโยชน์ยังไงนะฮะก็คุ้มค่าคุ้มราคาทีเดียวก็อยู่ที่ราคานะฮะ 2,000 เหรียญนะฮะก็คูณ35 บาทไทยตอนนี้ก็น่าจะอยู่ตัวละ 70,000 บาทนะโดยประมาณอาจจะมากบวกลบน้อยก็ขึ้นอยู่กับบริษัทผู้ค้านะครับครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆชิ้นส่วนอะไรของเครื่องบินแต่ละตัวนะฮะทางช่องรายการก็มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะฮะว่าเครื่องบินนั้นมีส่วนประกอบมีอะไรที่สำคัญชื่อว่าอะไรบ้างและทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับก็ท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันนะฮะเพื่อรับความรู้เพื่อที่จะนำไปศึกษาต่อไปนะครับผมครับขอบคุณที่รับชม Air Channel สวัสดีครับ